ก็มีเรื่องมติครม.ไปแล้วนะจ่ายเงินเดือนข้าราชการตั้งแต่1 มกราเดือนละ2 ครั้งไอ้นี่แม่ให้เลือกค่ะคือเอาอย่างนี้ก่อนว่านิดเดียวนะทำขึ้นมาทำไมมันมีเรื่องราวของประเทศที่มันต้องอะไรมากกว่านี้ไหมสำคัญกว่านี้มันเอาอย่างนี้ดีว่าถ้าชอบเดือนละ4 ครั้งเป็นไงเหมือนออกเป็นวีคเหมือนโรงงานอย่างเงี้ยคือไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนี่ผลงานแล้วเดี๋ยวเตรียมแถลงผลงาน60 วันแล้วค่ะอันนี้ไงได้มีมติว่าเงินเดือนข้าราชการ2 ครั้ง2ก็มีแนวความคิดนะครับหยอดคำหวานเอาไว้ว่าจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการกำลังศึกษาแนวทางในการขึ้นเงินเดือนเรื่องนี้พลาดไม่สภาวะอันนี้ไม่ควรพูดเรื่องขึ้นเงินเดือนเฉพาะแค่ขึ้นเงินเดือนของแรงงานที่ต้องขึ้นประจำปีสินค้ามันไปรอหมดแล้วแล้วนี่ไม่รู้พูดทำไมคือพูดเพื่อให้สินค้าเขาได้ล่วงหน้าไปให้เตรียมมาเลยไม่ใช่เตรียมมันไปเลยไม่ต้องเตรียมมันไปรอทีนี้ประชาชนที่เขาไม่มีเงินเดือนขึ้นตามเนี่ยซวยไปด้วยนะครับค่าแรงเอาละในขึ้นก็ขึ้นตามสภาพแต่ว่าสินค้าเนี่ยไปก่อนอยู่แล้วเงินเดือนข้าราชการก็เช่นเดียวกันยังไม่ทันทำเนี่ยพูดไปแล้วพูดไปแล้วเหมือนจะได้ขึ้น25,000เลยเจอปัญหาอย่างเงี้ยปริญญาตรีนะครับอย่าขยับ25,000สินค้าไปแล้วมาตรการเหล่านี้เนี่ยครับมันก็เห็นอยู่แล้วว่าท้ายที่สุดใครได้ประโยชน์วันที่เดินไปถึงเนี่ยไอ้25,000นี่ก็ไม่ได้มีความหมายแล้วนะเพราะว่าของมันขึ้นไปแล้วไม่พอนะสเกลเนี่ยนะครับรายจ่ายก็มากขึ้นไม่ได้นะครับไม่สอดคล้องกับรายรับแต่ว่าไอ้ที่ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนคือประชาชนที่ไม่มีอาชีพราชการนะเขาก็ชิบหายไปด้วยนะหลักคิดเนี่ยนะครับปัญหาว่าไอ้ที่คุณส่งสัญญาณกันแบบนี้เนี่ยก็ให้พ่อค้าได้ประโยชน์เหมือนเดิมนะก็ให้นายทุนเจ้าสัวได้ประโยชน์เหมือนเดิมแล้วก็เป็นวิธีการซ้ำซากถามว่าพวกนี้รู้แต่ว่าการประกาศแบบนี้ถามว่าแล้วเอานายกเป็นผลงานอะไรที่จะแถลง60 วันในผลงานอะไรลดน้ำมันดีเซลเบนซินค่าไฟก็ส่วนนี้เนี่ยนะครับเอาละถ้าเมื่อแตะในส่วนนี้แล้วส่วนเนี่ยนะครับที่เป็นต้นทุนจากในส่วนของเอกชนอ่ะก็ควรจะไปริดในลักษณะเดียวกันนี่คือสิ่งที่คนต้องการแล้วก็ประเทศต้องการนะคือรัฐเนี่ยชดเชยแต่ว่าเอกชนมันก็ต้องลดลงเหมือนกันใช่นี่เอกชนอยู่เท่าเดิมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังจะต้องมีหลากหลายเรื่องราวถัดจากนี้ไปเราเองก็มองเห็นกันว่าสิ่งที่พยายามเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ถามนายกรัฐมนตรีว่าคุณมีเหตุอะไรที่ไม่ให้เปิดสมัยวิสามัญเพื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเรื่องนี้ก็ไม่พูดเลยไม่พูดรอเสนอมกราแล้วก็ไปเสร็จเมษาไปใช้พฤษภาหรือว่าปลายเมษาเนี่ยเห็นไหมว่ามันเหมือนว่าอะไรใช่คนก็สงสัยว่าคืออะไรนะครับแล้วพลเอกประยุทธ์ก็โผล่ภาพมาบ่อยขึ้นมาทุกทีเดี๋ยวโผล่วงโน้นทีโผล่วงนี้ทีไอ้ข้อเนี้ยเป็นข้อสงสัยที่สะท้อนอำนาจเต็มของนายกเลยนะว่าคุณเป็นตัวจริงหรือคุณเป็นตัวแทนไม่มีตัวจริงที่ไหนหรอกที่ไปชะลอพรบงบประมาณเมื่อก่อนคุณตั้งรัฐบาลคุณก็พูดว่าเข้ามาเร่งด่วนต้องทำเรื่องนี้ก็ว่าประเทศไทยเสียก่อนมานี้ประเทศไทยเสียโอกาสมาแล้ว9 ปีว่าเป็นเข้ามา22 สิงหาดูดิเอานับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาไปมกราเข้าไปทำเดือนที่5นะครับแล้วก็ไปเสร็จเอาเดือนที่กุมภามีนาเมษาเดือนที่8ใช้เดือนที่9เหลือ4 เดือนใช่มันอธิบายหลักคิดอะไรไม่ได้เลยนักการเมืองจำนวนหนึ่งมันเชื่อว่าออปชั่นรอเป็นไปตามนัดหรือเปล่าเพราะมันผิดวิสัย
คือลองอธิบายดีครับ ในฐานะที่นายกเป็นขุนคลังด้วย ว่ามีเหตุผลอะไร เพราะว่าเงินคือปัจจัยหลัก ใช่ งบประมาณคือปัจจัยหลักนะครับว่าที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องปฏิบัติการจิตวิทยาเนี่ยนะครับ ไปเยือนต่างประเทศ ไม่ถือว่าเป็นผลงานนะ ไม่เป็นอันนั้น ประชุมเป็นหน้าที่ประชุมเป็นหน้าที่ ถ้าไปเยือนฮ่องกงเป็นผลงานเนี่ยก็ถือว่า แต่ก็มีคนเคลมว่าเป็นผลงาน ก็นี่ไงคืออะไรไอ้แค่นี้มันนับไม่ได้นี่มันรูทีนนะ ใช่ใช่ รูทีนไอ้ต้องรายงานว่าได้ไปเป็นประธานเบิดบ้องไฟพญานาคเลยนะ แล้วมันเป็นแผนนะไอ้เรื่องพวกเนี้ยไอ้แผนต่างประเทศเนี่ยมันจะมีข้ามปีมานะ คือประยุทธ์เขาพ้นไปใครมาแผนนี้ก็คงอยู่อย่างนี้ ก็เดินตามแผนปกติ ใช่มันเดินตามแผนปกติ นะครับ ไม่ใช่ผลงานใคร ในการประชุมเนี่ยนะครับ ที่เขามีกันวาระกันอยู่แล้ว ใช่ ก็จะถือเป็นผลงาน ผลงาน คือผมก็วาดหวังว่าคุณอยู่นานๆผมก็ชอบเหมือนอยากดูจะทำอะไรกันต่อไปเพราะว่ายิ่งนานวันเข้าเนี่ยนะครับ จะดูเราดูกลไกดูกลไกว่ามันแปลกนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ปรากฏตัวถี่ขึ้นนะโหนโหนมาแล้วโหนมาแล้วโหนก็จะชี้เป้าผลงานเปรียบเทียบแต่ว่าเป็นประยุทธ์ครับมันดูเหมือนมากเลย ใช่ใช่ คือมันกลายเป็นมันคนเขาสงสัยว่า เรื่องงบประมาณรายจ่ายเนี่ยไปตกลงอะไรกันหรือเปล่าเพราะก่อนเป็นฝ่ายค้านอภิปรายว่าจะหมดอำนาจวันไหนจะจัดการเรื่องเหมืองทองอัคราจะลากเข้าคุกไม่ได้ อันนี้คุกกี้ยังไม่ได้เลย เห็นไหมหลายเรื่องมันผิดปกติหมด